ช่องดีๆชาแนลมือนี้วันที่ 28 กันยายน 2565เราจะมาอัปเดตคะน้าหลังจากลงถุงหยอดเมล็ดลงถุงจากเมื่อวานนี้วันนี้เราจะมาอัปเดตว่ามันไปถึงไหนแล้วเห็นขาวๆเราได้จ้ะเห็นขาวๆโผล่มาแล้วถุงนี้โผล่มาแล้ว2 ใบอันนี้ก็โผล่มาแล้วจ้าคะน้ายอดหลังจากที่เฮาบ่มเมล็ด2 มือแล้วก็ลงถุง1 วันอันนี้ก็กำลังงอกจ้างอกขาวๆกำลังงอกขาวๆเมื่อวานนี่งอกนิดนึงซึ่งกำลังแตกแต่มื้อนี้เริ่มเห็นใบแล้วจ้าเริ่มเห็นใบแล้วค่ะคะน้าเนี่ยจ้ะเริ่มเห็นใบแล้วมื้อนี้เขาสิมาลงวันนี้จะมาหยอดเมล็ดตังโอพริกขี้หนูคะน้าเห็ดหอมมะเขือเทศผักชีฝรั่งมะเขือเทศสีดาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาไว้กินเองมาลงมือกันเลยลงมือหยอดเมล็ดกันเลยบัดนี้เฮาบ่บ่มมือนี้สิบ่บ่มจ้ะสิเอาเมล็ดลงถุงเลยสิลองเบิ่งว่าสิใช้เวลาโดนปานใดก็ยังสิงอกเนาะค่ะไม่ลองไม่รู้จ้ามาลองกันเลยกินในสิ่งที่ปลูกในสิ่งที่กินจ้ามากินส้มตำก็เลยเอาเม็ดมะเขือเทศสีดามาลงใส่ชอบตำส้มตำใส่พริกขี้หนูสวนมันหอมแต่กินหอมของพริกกระแซ่บค่ะแต่ก็มาเค็ดน้ำจิ้มชอบกินค่ะอันนี้ก็เอาไว้ทยำชอบกินยำชอบกินผัดคะน้าเราก็จะปลูกคะน้าอันนี้คือเม็ดมะเขือเทศสีดาสีลองเบิ่งลงถุงเลยจะลงถุงละ2 เม็ดหยอดเมล็ดโดยไม่ได้บ่มไม่หูว่ามันติดเกิดกำเนิดไม่หูว่าเกิดจากมือแล้วจ้ะนี่จะใช้เวลากี่วันเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งหรือว่าพี่น้องคนใดหูจักหรือว่าเคยปลูกมาก่อนก็มาคอมเมนต์บอกมาด้วยจ้ามาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
ไปบดก่อนเด้อจ้ะให้เม็ดมันแตกคือเอาขวดบดนะจ้ะเอาขวดบดให้แตกขอไปบดแป๊บนึงค่ะเสร็จตรงนี้บดก็ได้บุกแค่พอแตกแล้วเราก็มาหยอดเมล็ดกันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องมะเขือเทศอีปู
กดแชร์ให้ช่องดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องดีๆ Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่จ้า